แล้วครับไปแล้วครับจังหวะนี้ยิงครับยิง1 ประตูแรกโอ้รถไถก็ได้เนาะเสียงดังเกินแย่งครับเราต้องแย่งครับจังหวะนี้ได้แล้วส่งให้เพื่อนอ๋อไม่ได้ยิงครับอุ้ยหมดเกินเราต้องแย่งครับจังหวะนี้โอ้จังหวะนี้1-0ปุ๊บโอ้ย1 เท่าครับ1 เท่าบุกครับจังหวะนี้ปั๊บเดียวปั๊บไม่เอาแล้วนะนี่ลดเสียงก็จะเสียงดังนิดหน่อยนะฮะ3-1เลยทีเดียวฮัลโหลครับโอ้อยู่แล้วนะปิดับแย่งครับขนาดนี้ฝนตกขนาดนี้โอ้เลยเปลี่ยนมุมมองครับไม่ให้มันเข้าง่ายๆหรอกครับเดี๋ยวโอ้ยยิง4-1ครับขนาดนี้ฮัลโหลอัดฟรีไฟล์แล้วอยากให้อัดเลยก็บอกนะฮะต้องดูพื้นที่ของมือถือด้วยอันนี้มือถือก็พื้นที่ใกล้เต็มแล้วโหลดได้ไม่สามารถโหลดได้หรอกก็เขาเปิดโทรทัศน์แรงมากบ้านญาตินะฮะบ้านญาตินะจังหวะนี้ปั๊บปิดักจังหวะนี้จังหวะนี้ปิดักประตูเหนียวพอครับประตูเหนียวยิงยาวต้มมาเห่าอีกแล้วครับมาเห่าต้ม
ปิดาปับปิดาปับปิดาปับปับปับสกัดแล้วจังหวะนี้ปุ๊บเหนียวพอครับเหนียวพอส่งสั้นเลยต้องลอยหมามันเห่าคนแปลกหน้านะฮะปับปิดาปับปิดาปุ๊บยิงฟาวเฉยจะเอา6-1ปับปิดาปับปิดาเฮ้ยโอ้ก็เสียงดังฮะไม่ฟาวเฉยปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่าบาดกินข้าว เฮ้ยไปกินข้าวไปกินข้าวเขาตามกินข้าวตามอะไรนักหนารู้เวลาก็ยิงเองอ่ะนะเฮ้ย นายพ่อไปก่อนเด้อแต่พ่อไม่ดีมากยู6-1ครับ6-1ฮัลโหล6-1เลยทีเดียวเสียบครับโอฟาวทุกครั้งเขาเสียบเราจะฟาวตลอดแต่พอเราเสียบเขาแดงเหลืองมาเลยจ้ามับไม่นามับไม่นามับไม่นาหมดครึ่งแรกผัดมาเลยฮัลโหลคือแบบเล่นเป็นทีมเวิร์กไง
ฮัลโหลครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ เฮ้ยไม่กันเฮ้ยเลี้ยงวันนี้ตรงขอบแล้วฟังเสียงคนเชียร์ด้วยจ้า เสียบโลเสียบปังก็ก็ไปรับเข้าประตูตัวเองเฉยเข้าประตูตัวเองเฉยบุกครับบุกเลยครับแตกตัวเลยครับแตกตัวเฉยอะเฉยเข้าก็ดีโอ้ลุมครับลุมก็ไม่สามารถกระแทกได้อุ้ยรำคาญเอาให้ดูปุ๊บไหมนี้เราก็ยิงต่อก็เข้าเลยนะคะตอนนี้วิวเลย82ฮัลโหล
12เลยทีเดียวอุ้ยแต้มเดียวโชว์อยู่ปั๊มไปดำปั๊มไปดำปั๊มไปดำปึ๊บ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 ยิงครับส่งให้เพื่อนไม่นั่งรอแล้ว12ครับ12จังหวะนี้ฮัลโหล12ครับ12เอาของแม่ด้วยแม่ เอาของแม่ก็ได้ จังหวะนี้12ไม่พลาดโอ้หลุดแล้วหลุดปาไปดักปาไปดักปาไปดักโอ้ยมันอยู่ในประตูเว้ยบุกแตกตัวดีโอ้แตกตัวพี่ดวงพี่ลุงก็มาพี่ดวงก็มาเพิ่งมาถึงเมื่อกี้รถไถบังอยู่11-2จังหวะนี้จุ่มอุ้ยชนคานฮัลโหลโอ้ติดครับติดโอ้ติดฮัลโหลยิงส่งไกลครับส่งไกลฮัลโหลอย่าพึ่งดิยิงประตูยิงเอ้ยเย้ปะจ๊ะฮัลโหลติดครับติดออกให้มันเอาก่อนก็คือแบบฮัลโหลมันใกล้จะ90แล้วนี่หว่ายิงแล้วก็หมดครึ่งแรกครึ่ง2หมดครึ่ง2ก็ใกล้หมดครึ่ง2แล้วหมดแล้วครับก็อย่าลืมติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบาย